คุณสมบัติดังที่บริษัทกำหนดเอาไว้คุณมีสิทธิ์ได้รับโบนัสเพิ่มขึ้นอีก2 ข้อก็คือโบนัสข้อที่ 4และโบนัสข้อที่ 5โบนัสข้อที่ 4นั้นคือโบนัสพัฒนาผู้นำ 14% จากยอดขายทั่วประเทศไทยเมื่อสักครู่นี้ 6% 1 PV บริษัทให้คุณประมาณ 20-30 สตางค์โดยประมาณแต่ถ้าเกิดคุณมีเพื่อนเป็น SE ได้ใช้งานที่1 เซ็งก่อนผ่านคุณสมบัติที่บริษัทกำหนดเอาไว้มีสิทธิ์ได้รับโบนัสพัฒนาผู้นำข้อที่ 4 14% จากยอดขายทั่วประเทศไทย1 PV บริษัทให้คุณประมาณ3 บาทเยอะไหมครับเยอะเป็นโบนัสที่บริษัทจ่ายกับผู้นำได้เยอะแล้วยังไม่พอบริษัทจะแถมด้วยการสะสมกองทุนท่องเที่ยวต่างประเทศก่อทีหออีก 1% จากยอดขายทั่วประเทศไทยเพียงแค่คุณมีเพื่อนเป็น SE แต่ใช้งานได้1 เซ็งก่อนผ่านคุณสมบัติดังที่บริษัทกำหนดเอาไว้นอกจากมีสิทธิ์ได้รับโบนัสพัฒนาผู้นำข้อที่ 4ยังแถมด้วยการสะสมกองทุนท่องเที่ยวต่างประเทศข้อที่ 5อีก 1% จากยอดขายทั่วประเทศไทยสะสมครบ1 ปีเที่ยวฟรีต่างประเทศโซนเอเชีย1 ครั้ง4 คืน 5 วันในต่างประเทศโซนเอเชียเที่ยวฟรีกินฟรีที่พักอาหารเดินทางฟรีทุกบาททุกสตางค์ท่านมีหน้าที่เตรียมตัวอย่างไรบ้างเตรียมขับรถจากบ้านไปสนามบินสุวรรณภูมิขาไปเตรียมขับรถแท็กซี่จากสุวรรณภูมิกลับบ้านขากลับถ้าไม่ต้องการซื้อของเยี่ยมของฝากใครแต่ก็ไม่ไปเที่ยวแลกเปลี่ยนเป็นเงินไม่ได้เพราะบริษัทต้องการให้ท่านพักผ่อนท่องเที่ยวนั่นเองครับแล้วถ้าเกิดคุณมีเพื่อนเป็น SE ใส่สายงานที่2 สายงานผ่านคุณสมบัติดังที่บริษัทกำหนดเอาไว้คุณก็จะถูกแต่งตั้งให้ได้รับตำแหน่ง SM หรือที่เรียกกันว่าผู้จัดการขายเพราะมีสิทธิ์ได้รับโบนัสข้อที่ 6เพิ่มขึ้นอีก1 ข้อก็คือส่วนแบ่งปันผลกำไรปลายปี 1% จากยอดขายทั่วประเทศไทยเปรียบเสมือนการทำงานประจำสิ้นปีมีโบนัสสูเรียนก็มีเช่นเดียวกันครับเพียงแค่คุณมีเพื่อนเป็น SE ได้ใช้งานได้2 เซ็งผ่านคุณสมบัติดังที่บริษัทกำหนดเอาไว้ถูกแต่งตั้งให้ได้รับตำแหน่ง SM หรือที่เรียกกันว่าผู้จัดการขายเพราะมีสิทธิ์ได้รับโบนัสข้อที่ 6ปันผลปลายปี 1% จากยอดขายทั่วประเทศไทยบริษัทจะมอบให้ในรูปแบบของหุ้นถ้าเกิดคุณอยู่ในตำแหน่ง SM ผู้จัดการขายก็จะได้รับ2 หุ้น SM ผ่านคุณสมบัติครบ12 เดือนก็คูณ12 เดือนเข้าไปเอาไว้รับสิ้นปีเหมือนทำงานประจำสิ้นปีมีโบนัสและถ้าเกิดคุณมีเพื่อนเป็น SE ได้ใช้งานได้4 สายงานผ่านคุณสมบัติดังที่บริษัทกำหนดเอาไว้คุณก็จะถูกแต่งตั้ง ให้ได้รับตำแหน่ง SSM หรือที่เรียกกันว่าผู้จัดการขายระดับอาวุโสพร้อมทั้งมีสิทธิ์ได้รับโบนัสถึง6 ข้อเหมือนดังผู้จัดการขายแต่จะเพิ่มในส่วนของหุ้นปันผลปลายปีถ้าเกิดคุณอยู่ในตำแหน่ง SSM ผู้จัดการขายระดับอาวุโสจะได้รับ2 หุ้น SM บวกด้วย2 หุ้น SSM ผ่านคุณสมบัติครบ12 เดือนก็คูณ12 เดือนเข้าไปเอาว่ารับสิ้นปีเมื่อทำงานประจำสิ้นปีมีโบนัสถ้าคุณมีเพื่อนเป็น SE แต่ใช้งานได้6 สายงานผ่านคุณสมบัติดังที่บริษัทกำหนดเอาไว้คุณก็จะถูกแต่งตั้งให้ได้รับตำแหน่ง DSM ผู้จัดการขายระดับเพชรหรือบริษัทขายตรงทั่วไปเขาเรียกว่าไดมอนด์พร้อมทั้งมีสิทธิ์ได้รับโบนัสเพิ่มขึ้นอีก4 ข้อก็คือโบนัสข้อที่ 7 8 9 10โบนัสข้อที่ 7 นั้นคือโบนัสเพชรฐานมั่นคง 2% จากยอดขายทั่วประเทศไทยเพียงแค่คุณมีเพื่อน เป็น SE ได้ใช้งานได้6 สายงานผ่านคุณสมบัติดังที่บริษัทกำหนดเอาไว้ถูกแต่งตั้งรับตำแหน่ง DSM ผู้จัดการขายระดับเพชรแล้วในเดือนถัดไปนี้สายงานคุณอาจจะอ่อนลงมาหรืออาจจะตกลงมาแต่คุณยังคงสามารถผ่านคุณสมบัติได้ตั้งแต่3 สายงานขึ้นไปคุณก็มีสิทธิ์ได้รับโบนัสข้อที่ 7เพชรฐานมั่นคง 2% จากยอดขายทั่วประเทศไทยเดียวครับแล้วถ้าเกิดคุณอยู่ในตำแหน่ง DSM ผู้จัดการขายระดับเพชรมี SE ได้ใช้งาน6 สายงานผ่านคุณสมบัติดังที่บริษัทกำหนดเอาไว้คุณยังมีสิทธิ์ได้รับโบนัสข้อที่ 8เพิ่มขึ้นอีก1 ข้อก็คือกองทุนรถยนต์ ส่วนแบ่ง 2% จากยอดขายทั่วประเทศไทยรถคันนี้ไม่ใช่รถประจำตำแหน่งบริษัทซื้อให้เป็นชื่อของคุณเองแต่บริษัทมีข้อแม้อยู่2 ข้อตรงนั้นรถยนต์คันนี้ถ้าเกิดคุณต้องการจะซื้อมูลค่าราคาต้องไม่ต่ำกว่า 800,000 บาททำไมบริษัทต้องบังคับเพราะบริษัทไม่ต้องการให้เพชรขับรถกระป๋องนั่นคือเหตุผลแล้วถ้าเกิดคุณซื้อรถคันนี้ในระบบเงินผ่อน
ค่าผ่อนชำระรถเราต้องไม่เกินเดือนละ 80,000 บาทต่อเดือน 80,000 บาทต่อเดือนผ่อนไม่ได้อย่างสบายรถยนต์คันนี้มูลค่าราคาเท่าไหร่บริษัทจะบวกให้ฟรีๆ 20%สมมุติรถราคา 1 ล้านบาทบวกฟรีๆ 20% ก็ฟรี 200,000 บาทเอาไว้ทำอะไรครับเสียภาษีทำประกันตกแต่งดูแลรักษารถแล้วถ้าเกิดคุณเลิกทำสุริยรถคันนี้บริษัทเอาไปไหนบอกพี่จอมไว้บ้านคุณสิครับก็รถคันนี้เป็นชื่อของคุณบริษัทไม่มีสิทธิ์เอาคืนเพราะมันไม่ใช่รถประจำตำแหน่งถ้ารถประจำตำแหน่งคุณมียอดมันเอารถไปคุณขับขอยอดคุณตกมาให้คุณล้างรถเอากลับไปแต่นี่รถเป็นชื่อของคุณบริษัทมีสิทธิ์เอาคืนไหมไม่มีสิทธิ์แล้วถ้าเกิดคุณเป็นเพชรคุณจะเลิกทำไหมถ้าคุณเลิกทำญาติสนิทมิตรสหายพ่อแม่พี่น้องไม่มีใครอยากจะพบคุณแล้วเพราะนั้นตัวคุณเองก็อาจจะจำชื่อตัวเองไม่ค่อยจะได้เขาบ้าครับเป็นอะไรได้ตามมาตรฐานของบริษัทเฉียด100,000 บาทหรือ100,000 บาทต่อเดือนนะครับแล้วถ้าเกิดคุณอยู่ในตำแหน่ง DSM ผู้จัดการขายระดับเพชรมีสายงานได้สายงานกี่สายงานครับ6 สายงานในรอบ1 ปีมีกี่เดือนครับ12 เดือนให้คุณผ่านคุณสมบัติใน6 สายงานเพียงแค่6 ครั้งในรอบ12 เดือน12ให้ผ่านแค่6 ครั้งจะติดต่อกันหรือไม่แล้วแต่12ให้ผ่านแค่6 ครั้งคุณมีสิทธิ์ได้รับโบนัสข้อที่ 9เพิ่มขึ้นอีก1 ข้อก็คือท่องเที่ยวระดับเพชรหรือที่เรียกกันว่าไดมอนด์ฟอรัมถ้าเกิดคุณเป็นเพชรที่ผ่านคุณสมบัติดังที่บริษัทกำหนดเอาไว้คุณจะมีสิทธิ์ได้เที่ยวต่างประเทศปีละ 2 ครั้งครั้งแรกก็จะเป็นโซนเอเชียครั้งที่ 2น่าจะเป็นโซนยุโรปท่องเที่ยวโซนยุโรปหรือท่องเที่ยวระดับเพชรบริษัทจะสำรองค่าใช้จ่ายให้ผู้จัดการขายระดับเพชรที่นั่งแล้วไม่ต่ำกว่า100,000 บาทต่อ1 ที่นั่งพร้อมทั้งอนุญาตให้คุณพาคนที่คุณรักที่สุดติดตามคุณไป1 คนรวมเป็น2 ที่นั่งดีไหมครับอยากไปไหมครับอยากไปก็รีบเป็นเพชรสิครับได้ไปแน่นอนแต่ถ้าเกิดเป็นเพชรในสุรินทร์เนี่ยมันยากเกินไปเป็นเพชรกระจาดได้ไปเหมือนกันผมกุลชาติเพชรกระจาดครับเพราะเป็นเพชรในสุรินทร์ต้องคุริฟายแต่ถ้าเป็นเพชรกระจาดไม่ต้องคุริฟายขึ้นได้เลยเราจะเป็นเพชรสุรินทร์เป็นเพชรกระจาดดีเป็นเพชรในสุรินทร์ครับจะปลอดภัยที่สุดและถ้าเกิดคุณอยู่ในตำแหน่ง DSM ผู้จัดการขายระดับเพชรมีสายงานใต้สายงาน6 สายงานและภายใน6 สายงานนั้นสามารถเป็น SM หรือเป็นผู้จัดการขายได้3 สายงานส่วนที่เหลือ3 สายงานยังคงเป็น SE เช่นเดิมยัง6 สายงานเช่นเดิมใช่ไหมผ่านคุณสมบัติดังที่บริษัทกำหนดเอาไว้คุณมีสิทธิ์ได้รับโบนัสเพิ่ม10สโมสรระดับเพชรอีก 1% จากยอดขายทั่วประเทศไทยและถ้าเกิดคุณสามารถสร้างสายงานใต้สายงานได้8 สายงานและภายใน8 สายงานนั้นประกอบไปด้วย6 SE บวกด้วย2 SM ซึ่งรวมกันแล้วก็8 สายงานผ่านคุณสมบัติดังที่บริษัทกำหนดเอาไว้คุณจะถูกแต่งตั้งให้รับตำแหน่ง CDM ผู้จัดการขายระดับมงกุฎเพชรพร้อมทั้งมีสิทธิ์ได้รับโบนัสถึง10 โคเหมือนเพชรแต่จะเพิ่มตั้งแต่โบนัสพัฒนาผู้นำเป็นต้นไปตำแหน่งเพิ่มโบนัสเพิ่มรายได้เพิ่มแล้วถ้าเกิดคุณสามารถสร้างสายงานใต้สายงานได้10 สายงานและภายใน10 สายงานนั้นประกอบไปด้วย6 SE บวกด้วย4 SM ซึ่งรวมกันแล้วก็10 สายงานผ่านคุณสมบัติดังที่บริษัทกำหนดเอาไว้คุณก็จะถูกแต่งตั้งให้รับตำแหน่ง RCM ผู้จัดการขายระดับมงกุฎหลวงพร้อมมีสิทธิ์ได้รับโบนัสข้อที่11โบนัสแห่งความสำเร็จ 1% จากยอดขายทั่วประเทศไทยแล้วถ้าเกิดคุณสามารถสร้างสายงานใต้สายงานได้10 สายงานและภายใน10 สายงานนั้นประกอบไปด้วย4 SM บวกได้3 DSM บวกได้3 RCM ซึ่งรวมกันแล้วก็10 สายงานผ่านคุณสมบัติดังที่บริษัทกำหนดเอาไว้คุณก็จะถูกแต่งตั้งให้ได้รับตำแหน่ง RCD ผู้จัดการขายระดับมงกุฎอิสริยะเพราะมีสิทธิ์ได้รับโบนัสข้อที่11โบนัสแห่งความสำเร็จ 1% จากยอดขายทั่วประเทศไทยโบนัสของสุรินทร์ทั้ง11 ข้อนี้ให้คิดว่าอยากได้ครบทั้ง11 ข้อยกมือเลยครับขอให้ร่ำรวยและประสบความสำเร็จพวกคุยกับตัวเองได้เลยเป็นไงครับวันนี้ขึ้นไปชมช้าไหมครับช้าขึ้นไปชมช้าไหมครับช้าครับเด็กต้อง15 นาที
ก็เลยต้องเลิกประชุมช้าใจนี้อยากจะได้ครบทั้ง11 ข้อพอกลับบ้านกันนิดเดียวเป็นไงแป้นตลอดหายไป2 ข้อกูเอาข้าวข้อหมดเลยวันรุ่งขึ้นรีบออกมาชมผมสักข้อไปด้วยข้าวไปเลยเพราะตื่นเต้นเกิดมาไม่เคย